วัสดีค่ะมาค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พามากินตำเหลาทะเลร่วมเนาะค่ะผักกะมี่นี่ค่ะผักขาแร่ดีกระเจี๊ยบค่ะแล้วก็บักเขือเทศหน่อยเนาะค่ะมาค่ะมากินน้ำกันก่อนอื่นขออนุญาตห้องท้องก่อนนะคะหิวเขาค่ะหิวเขาแห้งค่ะพี่น้องอกหอยก็มีด้วยค่ะเพื่อทีค่ะดีกว่าได้ดีค่ะพี่น้องเหนียวข้าวขาวเลยค่ะรสชาติมันก็สิคล้ายๆหัวไชเท้านี่แหละค่ะแต่ว่ามันจะบ่กินแห้งซ้ำหัวไชเท้าขนมจีนนะคะลืมอาจารย์มาห้องปูสดแห้งจ้ะกินบ่ได้ค่ะพี่น้องเอาไปกินน้ำกวนอันนี้มันจะหวานค่ะกินง่ายแล้วค่ะมาค่ะมาเมี่ยงทะเลกันราดด้วยน้ำเฮียบ่ค่ะปูหมาค่ะตัวไซส์
ออนุญาตสดด้วยค่ะนี่ไผเคยเห็นแบบนี้ป่ะคะเอาข้าวเหนียวลอยน้ำตามบักหุ่งแบบค่ะนี่ค่ะพริกนี่เจอเลยถ้ากินตำบักหุ่งต้องมีผักขาค่ะผักผ่านี่ค่ะกินลงไปแล้วตอนกินน้ำมันสิกินน้ำหวานค่ะพวกหอยก็มีนะคะหวานแห้งค่ะรสเทศราชินีมากกินค่ะแต่ถ้าเอาใส่ตำบักหุ่งตำแล้วให้มันเล็กๆเนี่ยบ่กินค่ะกุ้งสดค่ะคุยลงไปอันนี้มันมีมันอยู่ด้วยค่ะใส่ลงไปค่ะใส่ลงไปเนี่ย
มมันที่แรกว่าสิกินแต่เหลาทะเลเนี่ยค่ะอดบ่ได้ก็ได้เอาข้าวปุ้นมากินกับคือเก่ามาค่ะแซ่บๆต้องการคำนี้เพื่อพี่เพียงหน่อยอันนี้ของแซ่บอยู่น้ำผู้มากเด้อค่ะบางคนก็ว่าหมิ่นหูลงไปเลยค่ะยังสิบ่ได้หักอึ๊บนี่ค่ะม่วนบัดนี้นะคะอันนี้ปลาหมึกค่ะค่ะซ้อน3ไปเลยจ้านี่